วันนี้มาขอโชคแม่ย่าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อได้ตัวใดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด้อแม่ย่าโมเอ้ยเมื่อวานนี่ก็ได้ไปแล้วค่ะมื้อนี้ก็ขอพรอีกนะขอลาววันศุกร์เนาะเอาไปเผื่อหมู่เพื่อพวกเพิ่นพร้อมนะขอโอ้เอามาทีเดียวเลย3 ก้อนโอ้เอามาทีเดียวเลยพี่น้องเลยแล้ว4 ก้อนออกมาให้ทีเดียวเลยแบบนี้8 6ให้ทีเดียวเลย8 6ยัง1 7 1 6 8คนไหนทีเดียวเลยนี่ออกมาทีเดียวเลย7 1 6 8ลาววันศุกร์พี่น้องลาววันศุกร์7 1 6 8เด้อ7 1 6 8